เมื่อโลกและดวงจันทร์โคจรมาอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันกับดวงอาทิตย์แล้วดวงจันทร์โคจรผ่านเงาของโลกทำให้ผู้สังเกตบนโลกมองเห็นดวงจันทร์มืดไปเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าจันทรุปราคา